วัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในป่าของจังหวัดพะเยานะครับตอนนี้เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมหลังจากที่เดือนมิถุนายนเดือนที่แล้วเราหาเห็ดเผาะกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเดือนกรกฎาคมแบบนี้ในป่าจะมีอาหารป่าหรือว่าเห็ดป่าชนิดไหนบ้างให้เราหากันนะครับโดยอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะมีกระบุงครับแล้วก็จะมีมีดอันเล็กๆแค่นี้เองนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้อะไรจากป่ากันบ้างตามไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปหาเห็ดนะครับผมก็นำใบของต้นตองตึงหรือว่าต้นพลวงนะครับมารองก้นกระบุงของเราก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เห็ดช้ำครับผมเวลาชาวบ้านเข้าไปในป่าไปเก็บเห็ดนะครับถ้าหากเขาใช้กระแป๋งมาหาเห็ดมาใส่เห็ดกันนะครับเขาก็จะใช้ใบของต้นตองตึงหรือว่าต้นพลวงอย่างนี้นะครับรองก้นกระแป๋งเหมือนกันนะครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับในตอนนี้เป็นช่วงของเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงใกล้วันเข้าพรรษาแบบนี้นะครับดอกไม้ในตระกูลดอกเข้าพรรษาหรือว่าดอกหงเหินก็เบ่งบานไปทั่วป่าเลยแหละครับและเช่นเคยครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้ดอกของต้นนมแมวป่าก็เริ่มติดผลแล้วล่ะครับผมยังจำได้ว่าในช่วงที่เราเข้ามาหาเห็ดในทุกๆปีนะครับผมจะมีโอกาสได้กินเม็ดของต้นนมแมวป่าแบบนี้ล่ะครับเมื่อมันสุกแล้วจะมีสีแดงหวานหอมสดชื่นทีเดียวเลยครับฝนที่ตกในช่วงนี้ให้ความชุ่มชื้นแก่ป่าแล้วก็พืชในตระกูลมอสไลเคนและเฟิร์นนะครับในโลกจิ๋วๆของมันก็ต่างงอกงามดีมากเลยล่ะครับไม่เพียงแค่พืชขนาดเล็กที่กำลังงามนะครับเมื่อผมมองบริเวณใต้โคนต้นไม้ผมก็พบกับเชื้อราของเห็ดครับมันกำลังเดินเส้นใยคล้ายๆกับการเพาะเห็ดฟางในโรงเรือนนั่นแหละครับและแน่นอนครับเห็ดที่ได้รับความนิยมลำดับต้นๆนั่นก็คือเห็ดโคนครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับเห็ดโคนเกิดจากรังปลวกบริเวณใต้ดินนะครับเกิดจากการที่ปลวกนำซากพืชซากใบไม้กิ่งไม้ต่างๆลงมาทำรังและทำอาหารบริเวณใต้ดินและเกิดเป็นราชนิดหนึ่งขึ้นและก่อตัวเป็นเห็ดโคนแทงยอดดอกเห็ดขึ้นสู่ผิวดินครับดังนั้นปลวกจึงมีความสำคัญอย่างมากในการเจริญเติบโตของเห็ดโคนครับอย่างที่ทราบกันนะครับเห็ดโคนมีรสชาติที่หวานเหนียวปนกรอบคล้ายกับเนื้อไก่จึงเป็นที่นิยมอย่างมากและมีราคาสูงทีเดียวเลยครับการเกิดขึ้นของเห็ดโคนหรือเห็ดปลวกนี้คล้ายกับมดตัดใบไม้ในต่างประเทศนะครับซึ่งมดตัดใบไม้ในต่างประเทศจะตัดเอาใบไม้ไปสะสมไว้บริเวณภายในรังบริเวณใต้ดินนะครับ
พื่อก่อให้เกิดเห็ดราขึ้นแล้วมดก็จะกินเห็ดราชนิดนั้นแต่สำหรับเห็ดโคนของเรานี้เกิดจากรังปลวกผมคิดว่าน่าจะเกิดจากความบังเอิญนะครับและจากการที่เห็ดโคนเกิดจากรังปลวกแบบนี้การที่เราจะเพาะเห็ดโคนจึงเป็นไปได้ยากมากเลยทีเดียวครับดังนั้นเห็ดโคนจึงยังคงเป็นเห็ดที่มีราคาแพงเนื่องจากว่ายังไม่มีใครสามารถหาวิธีเพาะที่แน่ชัดเจนนั่นเองครับนี่แหละครับแล้วผมก็พบกับเห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากในช่วงนี้ยังออกน้อยนะครับเป็นช่วงของต้นฤดูในช่วงกลางฤดูฝนอาจจะมีมากกว่านี้ครับเมื่อเราเจอเห็ดที่มันแก่แล้วนะครับไม่สามารถทานได้เราก็จะขยี้ให้มันปล่อยสปอร์ลงสู่ดินนะครับเพื่อจะได้สร้างเชื้อเห็ดให้เราได้เก็บต่อไปในอนาคตครับและนี่ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าเห็ดน้ำแป้งเนื่องจากมีลักษณะสีขาวคล้ายแป้งนั่นเองครับนี่แหละครับแล้วผมก็พบกับเห็ดที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ราคาแพงอีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเห็ดระโงกครับเห็ดระโงกนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับเห็ดฟางนะครับในขณะที่ยังตูมอยู่จะมีลักษณะกลมหรือรีคล้ายๆกับเห็ดฟางครับและเมื่อดอกเห็ดเจริญเติบโตขึ้นมันก็จะโผล่พ้นเปลือกผิวที่กลมๆนี้ขึ้นมาแหละครับนอกจากเห็ดระโงกที่มีสีนวลๆสีออกครีมน้ำตาลแล้วก็ยังมีเห็ดระโงกเหลืองนะครับหรือว่าเรียกกันว่าเห็ดไข่เหลืองครับซึ่งจะมีสีสันที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นนะครับได้เห็ดไข่เหลืองมาแล้วครับเห็นไหมครับคล้ายๆลูกไข่นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็ดไข่เหลืองที่ผมพูดถึงนะครับลักษณะดอกเห็ดจะมีสีเหลืองแล้วก็มีความเหนียวหวานกว่าเห็ดระโงกปกติครับและเห็ดระโงกเหลืองนะครับถ้าหากเราโชคดีเราก็จะพบเป็นกลุ่มหรือว่าออกเป็นแนวรายแบบนี้แหละครับเนื่องจากว่าสปอร์ของเห็ดจะไหลไปตามน้ำหรือว่าทางลาดแล้วเมื่อมีความอุดมสมบูรณ์ความชื้นความร้อนแสงแดดที่เหมาะสมมันก็จะออกเป็นดอกเห็ดเรียงรายแบบนี้แหละครับสำหรับคนที่ไม่ชำนาญในการเก็บเห็ดหาเห็ดนะครับไม่รู้จักชนิดของเห็ดมากเพียงพอก็ไม่ควรจะเก็บมาทานมั่วๆนะครับเพราะว่ายังมีเห็ดอีกหลายชนิดที่มีพิษนะครับยกตัวอย่างเช่นเห็ดระโงกหินนะครับที่มีพิษทำให้ถึงตายได้เลยทีเดียวครับส่วนเห็ดที่ผมกำลังเก็บอยู่ในขณะนี้นะครับเรียกว่าเห็ดไข่นกหรือว่าเห็ดไข่เยี่ยวม้านะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับเห็ดระโงกคล้ายกับเห็ดไข่เหลืองครับแต่ว่าจะมีลักษณะเล็กกว่า
และนี่ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับนั่นก็คือเห็ดไข่ครับหรือว่าทางเหนือเราเรียกว่าเห็ดลมครับด้วยลักษณะเฉพาะตัวนะครับดอกตูมจะมีความแข็งกรอบมีกลิ่นหอมนะครับจะนำไปต้มไปผัดก็อร่อยครับและนี่แหละครับผมได้เห็ดไข่หรือว่าเห็ดหล่มบานมาด้วยนะครับแบบนี้นำไปทำน้ำพริกเห็ดหล่มอร่อยมากเลยครับในระหว่างทางนะครับผมก็พบกับต้นเม่าหรือที่เรียกว่าหมากเม่าครับอย่างที่เราเห็นมันกำลังติดผลเต็มต้นเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่สุกแต่ว่าผลดิบแบบนี้ก็ให้รสชาติเปรี้ยวกลิ่นหอมสดชื่นแก้กระหายได้ดีทีเดียวเลยครับเดี๋ยวนี้มีเกษตรกรนะครับนำหมักเม่าหรือว่าหมักเม่ายักษ์นะครับซึ่งมีเมล็ดที่โตกว่ามาเพาะปลูกนะครับแล้วก็ทำเป็นน้ำหมักเม่าหรือว่าทำเป็นไวน์กันมากเลยทีเดียวครับเวลาเราเดินป่าหรือว่าเข้าป่านะครับนอกจากสัตว์มีพิษจำพวกงูแมงป่องแล้วสิ่งที่เราต้องระวังก็สัตว์จำพวกแมลงแบบนี้แหละครับนั่นก็คือตัวแตนครับตัวแตนจะมีลักษณะคล้ายๆตัวต่อนะครับแต่ว่ามีขนาดเล็กกว่าครับเวลาเดินเราก็ต้องระมัดระวังนะครับรังแตนอาจจะซ่อนตัวอยู่ในกอหญ้าสูงระดับหัวเข่าจนไปถึงยอดต้นไม้ระดับศีรษะของเราครับตัวแตนเลือกทำรังในช่วงนี้นะครับเลี้ยงตัวอ่อนในช่วงนี้ก็เพราะว่าในช่วงที่พืชกำลังแตกยอดอ่อนแบบนี้มีตัวหนอนตัวแมลงมากมายแน่นอนครับตัวแตนก็จะไปกินตัวหนอนและแมลงเหล่านั้นและนำมาทำเป็นอาหารให้สำหรับเลี้ยงตัวอ่อนนั่นเองครับเช่นเดียวกับตั๊กแตนม้าแมงมุมที่ออกล่าอาหารในช่วงนี้ครับในช่วงฤดูฝนแบบนี้ในป่าถือว่าเป็นสวรรค์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นพืชพันธุ์และสัตว์แปลกๆนานาชนิดหลากหลายสีสันออกมาให้เราได้เห็นกันอย่างเต็มหูเต็มตาครับในระหว่างทางกลับผมก็ยังพบกับเห็ดโคนปลวกข้าวตอกนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเห็ดข้าวตอกครับเห็ดข้าวตอกนั้นเป็นเห็ดที่ออกใกล้บริเวณจอมปลวกเช่นเดียวกับเห็ดโคนนะครับมีรสชาติหวานเหนียวปนกรอบคล้ายกับเห็ดโคนทีเดียวเลยครับแต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าขนาดจะคล้ายกับเห็ดเข็มทองครับมีรสชาติอร่อยไม่แพ้เห็ดเข็มทองเลยครับ
และเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่หน้าตาสวยงามที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเห็ดในตระกูลเห็ดหลินจือครับชาวบ้านเรียกว่าเห็ดกวักหรือเห็ดนางกวักครับเนื่องจากมีลักษณะคล้ายๆมือกวักชาวบ้านจึงนำไปทำเป็นเครื่องรางของขลังครับและเมื่อเราได้เห็ดเพียงพอแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าครัวทำอาหารกันเลยครับแน่นอนครับก่อนอื่นเราก็ล้างเห็ดให้สะอาดนะครับนำเศษดินเศษทรายเศษใบไม้ต่างๆออกให้หมดล้างประมาณ 2-3 น้ำนะครับและเมื่อผมล้างเห็ดทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับก็นำไปเสด็จน้ำเตรียมทำอาหารกันเลยครับวันนี้ผมจะทำเมนูแกงเห็ดรวมนะครับก่อนอื่นก็ตั้งน้ำให้เดือดครับในระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับเราก็ตำพริกแกงง่ายๆครับมีกระเทียมพริกกะปิแล้วก็ปลาร้าครับตำทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วก็ใส่ลงในน้ำที่เราตั้งทิ้งไว้ให้เดือดได้เลยครับหั่นเห็ดที่เราเตรียมไว้ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับจากนั้นก็ใส่ลงไปในน้ำแกงที่เดือดได้เลยครับตั้งทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีพอให้เห็ดสุกนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับแต่อย่าลืมนะครับผมยังมีเห็ดข้าวตอกเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะทำอีกเมนูหนึ่งนะครับนั่นก็คือหมกเห็ดข้าวตอกครับก่อนอื่นก็นำเห็ดข้าวตอกมาใส่น้ำปลาคลุกเคล้าให้เข้ากันห่อด้วยใบตองครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปปิ้งหรือย่างนั่นเองครับจะปิ้งบนเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สก็ได้นะครับแต่ถ้าหากเป็นไปได้ควรจะปิ้งบนเตาถ่านครับเพราะว่าจะให้ความหอมมากกว่านั่นเองครับ จ
กว่าเราจะทำทั้ง2เมนูเสร็จนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วละครับเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูนะครับว่าแกงเห็ดรวมและหมกเห็ดข้าวตอกของเรานั้นจะรสชาติเป็นยังไงกันครับคุณผู้ชมครับแกงเห็ดของเราในวันนี้นะครับก็ได้รสชาติหวานจากเห็ดนะครับแล้วก็เค็มนิดๆจากปลาร้ากลมกล่อมดีครับคล้ายๆกับแกงเห็ดที่เรากินกันในกรุงเทพนะครับส่วนเห็ดโคนข้าวตอกหรือว่าเห็ดข้าวตอกตรงนี้นะครับดอกเล็กๆอย่างนี้จะคล้ายๆกับเห็ดเข็มทองครับมีรสชาติหวานหนึบกรอบครับอร่อยครับนี่แหละครับคุณผู้ชมใช้ชีวิตในป่ากับสราวุธตอนที่ 6หาเห็ดป่าครับแน่นอนครับป่ามีอาหารให้เราเสมอเพียงเรารักษาป่ารักษาระบบนิเวศแล้วอย่าลืมนะครับมาช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้กับใช้ชีวิตในป่ากับสราวุธกันนะครับ